นี่คือคลิปที่2แล้วที่มาเที่ยวชลบุรีซึ่งตอนนี้ก็อยู่ทะเลตรงเนี้ยหอยเยอะมากเลยว้าย หาดน้ำใส อันนี้คือหาดน้ำใสอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นทะเลซึ่งเดี๋ยวจะจับน้ำให้ดูน้ำก็ใสนะใส มีปากกงกลางด้วยใช่ไหมลูก ค่ะโอ้ยง่ายยังหอยจับมือ เอายัง อันนี้เป็นน้ำให้ถ่ายให้เห็นหน่อย เอายัง ก็สวยดี พอยัง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย